ค่ะทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของ KJ นะคะวันนี้ KJ จะมาสอนเพื่อนๆถักสครันชี่แบบนี้เลยนะคะนี่น่ารักมากๆเลยนะคะนี่ช่วงนี้ก็คือเขากำลังฮิตกันเลยนะคะนี่น้องเขาก็จะมีความน่ารักแบบนี้เลยนะคะขนาดของตัวสครันชี่นะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ14เซนติเมตรครึ่งนะคะตัวนี้นะคะจะเป็นขนาดจะใช้ไหมเส้นใหญ่กว่าเขาก็จะมีขนาดที่จะใหญ่กว่านิดนึงนะคะนี่แล้วก็เพื่อนๆสามารถใช้ไหมพรมได้ทุกชนิดเลยนะคะไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องเป็นไหมชนิดเดียวกับที่เคจะใช้นะคะเดี๋ยวยังไงเราไปดูอุปกรณ์แล้วก็วิธีการถักกันเลยนะคะค่ะสำหรับอุปกรณ์ในวิดีโอนี้นะคะ KJ จะใช้เป็นคอตตอนนมนะคะขนาด4พายจะใช้อยู่ที่ประมาณ 20-25 กรัมนะคะส่วนไหมพรมนะคะเพื่อนๆสามารถใช้ไหมพรมได้ทุกชนิดเลยนะคะไม่ได้จำกัดว่าจะต้องเป็นไหมคอตตอนนม4พายนะคะก็สามารถใช้ได้ทุกชนิดเลยนะคะแล้วก็ KJ จะใช้เป็นเข็มเบอร์ 5/0 นะคะหรือว่าขนาด 3 มิลนะคะก็ถ้าใครที่ใช้ไหมแตกต่างจากของ KJ นะคะก็เลือกขนาดเข็มให้เหมาะสมกับไหมที่เพื่อนๆใช้ด้วยนะคะแล้วก็จะมีเป็น accessory นะคะอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะว่าอยากจะใช้เป็นaccessory แบบไหนชนิดไหนก็แล้วแต่ชอบได้เลยนะคะแล้วก็จะมีเป็นป้ายแท็กนะคะป้าย handmade ตัวนี้นะคะแล้วก็จะมีเป็นหนังยางแบบนี้นะคะหรือว่าเพื่อนๆจะใช้แบบใดก็ได้นะคะหนังยางที่มันเป็นเส้นวงกลมอะค่ะสามารถใช้ได้ทุกชนิดเลยนะคะอันนี้ KJ ซื้อจากร้าน DIY นะคะก็เดี๋ยว KJ จะขึ้นไว้ให้นะคะว่าขนาดของมันเนี่ยจะประมาณเท่าไหร่นะคะแล้วก็จะมีเป็นด้ายแล้วก็เข็มแบบนี้นะคะเราจะเอาไว้เย็บตัว accessory ติดเข้ากับตัวชิ้นงานนะคะแล้วก็อุปกรณ์เพิ่มเติมก็จะมีกรรไกรเข็มเก็บปลายไหมแล้วก็สติชมาร์กเกอร์นะคะยังไงแล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีการถักกันเลยนะคะโอเคค่ะเรามาเริ่มกันเลยนะคะเริ่มต้นนะคะเราก็จะพันสลิปน็อตแต่ตอนที่พันสลิปน็อตนะคะให้เพื่อนๆพันให้มันนี่นะคะให้มันห่วงมันยาวแบบนี้นิดนึงแบบนี้นะคะหลังจากนั้นให้นำหนังยางมานะคะหนังยางรัดผมนะคะแล้วก็แทงเข็มเข้าไปแบบนี้แล้วก็เกี่ยวไหมถักโซ่1ล็อกแบบนี้นะคะนี่หลังจากนั้นนะคะเราก็จะถัก X นะคะวนรอบตัวหนังยางตัวนี้นะคะก็ถ้าใครที่ใช้ขนาดไหมหรือว่าขนาดหนังยางที่แตกต่างจากของ KJ ก็ให้เพื่อนๆนะคะแค่ถักให้มันปิดตัวสีดำของหนังยางอะค่ะถักไหมนะคะให้มันปิดสีดำจนรอบแบบนี้เลยนะคะส่วนถ้าใครใช้ไหมชนิดเดียวกับของ KJ นะคะก็คือคอตตอนนม4พายก็ KJ จะถักอยู่ที่ทั้งหมดนะคะ43ครั้งก็คือถัก X นะคะทั้งหมด43ครั้งก็สำหรับมือใหม่นะคะแนะนำให้ใช้ Stitch Marker นะคะมาร์กหลักแรกไว้แบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราก็จะถักให้ครบนะคะ43ครั้งหรือว่าเราจะถักตัวไหมพรมตรงนี้ค่ะให้มันปิดหนังยางตรงนี้นะคะเวลาถักเราก็จะเก็บปลายไหมไปด้วยเลยนะคะนี่นะคะหลังจากที่ถักX นะคะวนรอบแล้วนะคะเราก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะเพื่อนๆจะสังเกตว่าเราจะถักปิดตัวสีเดิมของตัวหนังยางนะคะก็ของ KJ จะถัก X อยู่ที่ทั้งหมด 43X นะคะก็อย่างที่บอกถ้าเพื่อนๆใช้ไหมหรือว่าขนาดของหนังยางรัดผมนะคะที่แตกต่างขนาดไซส์ที่แตกต่างกันก็ให้เพื่อนๆถักให้มันปิดรอบแบบนี้เลยนะคะแต่อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คืออย่าถักให้มันแน่นจนเกินไปนะคะแน่นก็คืออะไรถักจำนวนหลักค่ะถี่จนเกินไปเพราะว่าเวลาที่เราถักในแถวถัดไปอะค่ะก็คือ KJ ไม่อยากให้มันเป็นคลื่นเยอะนะคะแต่ถ้าใครชอบอยากให้ตัว
ชิ้นงานของเพื่อนๆอะค่ะเป็นคลื่นเยอะใช่ไหมคะก็สามารถถักจำนวนหลักอะค่ะให้มันถี่ก็คือถักจำนวนหลักให้มันเยอะขึ้นได้นะคะแต่ส่วนตัวแพทเทิร์นเนี้ย KJ อยากให้มันไม่เป็นคลื่นมากแบบนี้นะคะกำลังพอดีนะคะก็หลังจากนั้นนะคะเราก็จะถักซีเลื่อนห่วงกับหลักแรกนะคะแบบนี้เลยค่ะ ค่ะต่อไปนะคะในแถวที่2นะคะเราก็จะเริ่มต้นด้วยโซ่2โซ่2ตรงนี้เราจะไม่นับเป็นหลักนะคะหลังจากนั้นเราจะถัก2F นะคะลงไปในหลักเดียวกันในหลักแรกนะคะมือใหม่ก็อย่าลืมใช้ Stitch Marker มาร์กหลักแรกไว้นะคะในแถวที่2นี่นะคะเราก็คือจะเป็นการถักเพิ่มจำนวนหลักนะคะก็คือเราจะถัก 2F นะคะลงไปในทุกๆหลักนะคะนี่ก็เราจะถัก 2F นะคะลงไปในหลักเดียวกันแบบนี้ก็คือถักวนรอบชิ้นงานเลยนะคะแบบนี้นะคะนี่แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีนึงนะคะ นี่นะคะหลังจากที่ถักวนรอบชิ้นงานแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะนี่หลังจากนั้นเราก็จะถักซีเลื่อนห่วงกับหลักแรกค่ะนี่นะคะแถวที่2เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะต่อไปแถวที่3นะคะเราก็จะถักโซ่2โซ่2ตรงนี้จะไม่นับเป็นหลักนะคะหลังจากนั้นเราจะถัก F นะคะลงไปในหลักแรก หลังจากนั้นนะคะเราก็จะถัก F นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยค่ะวนรอบชิ้นงานเลยนะคะนี่นะคะหลังจากที่เราถัก F วนรอบแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะหลังจากนั้นเราก็จะถักซีเลื่อนห่วงกับหลักแรกค่ะนี่นะคะแถวที่3เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะต่อไปแถวที่4นะคะเริ่มต้นนะคะเราก็จะถักโซ่2โซ่2เราจะไม่นับเป็นหลักนะคะหลังจากนั้น KJ จะถัก 12F แล้วก็ V นะคะ V ก็คือ 2F ลงในหลักเดียวกันก็สำหรับเพื่อนๆที่ใช้ไหมขนาดไหมที่ใหญ่กว่าของ KJ นะคะเหมือนตัวอย่างตัวนี้ KJ ใช้ไหมที่มีขนาดใหญ่กว่าจำนวนหลักของเขาเนี่ยนะคะก็จะมีน้อยกว่าตัวชิ้นงานอันนี้นะคะ KJ ก็จะลดเป็น 6F แล้วก็ V นะคะก็คือ 6F แล้วก็อีก1หลักก็จะเป็น 2F ในหลักเดียวกันนะคะก็อันนี้เพื่อนๆก็ลองดูให้เหมาะสมกับไหมของเพื่อนๆนะคะอย่างที่บอกว่าถ้าใครใช้ไหมที่เส้นใหญ่กว่าของ KJ นะคะก็จาก 12F ก็ลดมาเป็น 8F หรือ 6F ได้อันนี้ก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะคะก็เราก็จะถัก 12F นะคะมือใหม่ก็อย่าลืมมาร์กหลักแรกไว้ทุกครั้งเลยนะคะนี่นะคะหลังจากที่ถักครบ 12F แล้วนะคะจากนั้นเราก็จะถัก2F นะคะลงไปในหลักถัดไปค่ะหรือว่า V นะคะนี่แบบนี้นะคะเราก็จะถักแบบนี้นะคะวนรอบชิ้นงานเลยนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีนึงนะคะนี่นะคะหลังจากที่เราถักวนรอบชิ้นงานแล้วนะคะแล้วจะสังเกตว่าเราจะเหลือนี่นะคะหลักมันจะไม่พอดีใช่ไหมคะก็ให้เพื่อนๆนะคะถัก F นะคะลงไปในทุกๆหลักที่เหลือนะคะแบบนี้พอเราถักมาจนถึงหลักสุดท้ายนะคะเราจะถัก 2F ลงไปค่ะนี่นะคะหลังจากนั้นถักซีเลื่อนห่วงกับหลักแรกค่ะนี่
เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะโอเคค่ะต่อไปนะคะในแถวที่5เราก็จะเริ่มจากโซ่2โซ่2ตรงนี้จะไม่นับเป็นหลักนะคะจากนั้นเราก็จะถัก 7F แล้วก็ V นะคะก็อย่างที่บอกนะคะสำหรับคนที่ถักไหมเส้นใหญ่นะคะก็ให้ตัดลงครึ่งหนึ่งก็ได้นะคะจาก7ก็เป็น5หรือว่า4ได้เหมือนกันเลยนะคะก็แล้วแต่เพื่อนๆเห็นเหมาะสมนะคะเพราะว่าถ้าเพื่อนๆถักตามตัวแพทเทิร์นตัวนี้ถ้าใช้ไหมเส้นใหญ่อะอาจจะหลักมันไม่เพียงพออะค่ะก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะคะก็เราก็จะถัก F นะคะลงไปทั้งหมด7หลักนะคะแบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราจะถัก 2F นะคะลงไปในหลักถัดไปนี่แบบนี้นะคะจากนั้นเราก็จะถัก 7F แล้วก็ V นะคะแล้วก็ถัก 2F ลงไปในหลักเดียวกันนี่แบบนี้นะคะเราจะถักแบบนี้นะคะวนรอบชิ้นงานเลยแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะนี่นะคะหลังจากที่เราถักวนรอบแล้วนะคะเราก็จะเหลือนี่นะคะหลักทั้งหมด4หลักแบบนี้นะคะเราก็จะถัก F นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยค่ะหลังจากนั้นเราก็จะถักซีเลื่อนห่วงกับหลักแรกนะคะนี่เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะนี่ต่อไปนะคะจะเป็นแถวสุดท้ายนะคะของการถักตัวนี้นะคะอันนี้ก็ถ้าใครอยากถักแบบนี้นะคะขอบแบบนี้นะคะก็ให้เพื่อนๆตัดถักโซ่1แล้วก็ตัดไหมแล้วก็เปลี่ยนสีไหมแล้วก็ถัก X วนรอบชิ้นงานนะคะก็ถือว่าเป็นอันเสร็จนะคะแล้ว KJ จะมีอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นแบบนี่นะคะขอบแบบนี้นะคะก็เดี๋ยว KJ จะสอนถักตัวขอบแบบนี้นะคะให้เพื่อนๆถักโซ่1หลังจากนั้นให้เพื่อนๆนะคะถัก F นะคะก็คือเราจะเว้น1 2หลักนะคะแล้วก็เราจะถัก F นะคะลงไปในหลักที่3นะคะทั้งหมด 5F ค่ะ1 2 3 4 5แบบนี้นะคะหลังจากนั้นเว้น2หลักแล้วก็ถักซีเลื่อนห่วงลงไปในหลักที่3แบบนี้นะคะเดี๋ยว KJ จะทำให้ดูอีก1ครั้งนะคะก็เราจะเว้น2หลักหลังจากนั้นเราจะถัก 5F นะคะลงไปในหลักที่3นะคะก็เว้น1 2แล้วก็ถัก F ลงในหลักที่3จำนวน 5F นะคะหลังจากนั้นก็เว้น2หลักถักซีเลื่อนห่วงลงไปในหลักที่3นี่เราจะถักแบบนี้นะคะวนรอบชิ้นงานเลยแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะค่ะหลังจากที่เราถักวนรอบแล้วนะคะเพื่อนๆจะสังเกตว่านี่เราจะเหลือนี่นะคะ4หลักปกติเราก็จะเว้น1 2แล้วก็ถักซีเลื่อนห่วงตรงนี้ใช่ไหมคะแต่ทีนี้ให้เพื่อนๆมาถักซีเลื่อนห่วงตรงนี้ตรงหลักที่4หลักสุดท้ายนะคะแบบนี้นะคะแล้วก็ถักซีเลื่อนห่วงอีกครั้งหนึ่งตรงหลักแรกตรงนี้นะคะแล้วก็ถักโซ่1ตัดไหมได้เลยหลังจากนั้นก็เก็บปลายไหมให้เรียบร้อยนะคะนี่เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะเพื่อนๆจะสังเกตว่าตรงคลื่นนะคะมันจะมีไม่เยอะนะคะกำลังน่ารักพอดีเลยนะคะนี่เพราะว่าถ้าคลื่นเยอะไปอะค่ะมันจะติดเอเซอรี่ยากนิดนึงนะคะก็เลยจะทำให้มันเป็นแบบนี้จะสวยกว่านะคะ
ก็เดี๋ยวเราจะไปติด accessory นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆตามสไตล์เพื่อนๆได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะค่ะอันนี้เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะนี่น้องเขาก็จะมีความน่ารักมากๆเลยนะคะนี่ก็ยังไงก็เพื่อนๆลองไปถักตามกันดูนะคะขอบคุณทุกการรับชมเลยนะคะหากใครมีข้อสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะคะแล้วเดี๋ยว KJ จะรีบกลับมาตอบให้นะคะยังไงฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ KJ ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ KJ ได้ทำคลิปวิดีโอต่อๆไปนะคะยังไงแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะวันนี้ KJ ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ